ดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งคันนะคะตกข้างทางค่ะกำลังคล้องโซ่วินนะคะโอ้ยยอดกูนุ่นเอ็มทคล้องเลยคล้องให้ยาวคล้องให้ยาวำอันนี้วินแล้วนะคะต้องโต่งตรงนั้นนะคะเดี๋ยวคนลงก่อนเอาแล้วกดออกมาเลยนี่นะคะอันนี้วินต้องไปโต่งกับต้นไม้ตรงนั้นนะคะเพราะตรงนี้มันเป็นปากท่อมันวินไม่ได้น้ำหนักตัวผมไม่ได้แท้ๆเนี่ยใช่ละรถมันเบาไงท้าท้าเป็นไงบ้างหน้าคนอ่ะไม่น่าเป็นไรเจ้าของยังคุยกับพี่อยู่เลยเอาปล่อยทำไมทำอะไรอยู่คนเดียวหลังรถนึกว่าควันอยู่ข้างทางเลยแม่เชียงรายมันก็ล็อกดาวน์เหรอน่าจะรอครับเพราะว่าติดเยอะเหรอใช่นี่นะคะเอาไปตุ่มทำแล้วค่ะไงดีไหมเนี่ยยังไม่ต้องไงอ้าวแบตเตอรี่ยังค้างอยู่กุญแจรถอยู่ไหนวะเนี่ยนักพวงมาลัยได้ปะ
ทะเบียนเชียงใหม่ด้วยโยกไปไหนด้วยนะแต่ว่าเขาบอกฮะ รอพักเลยติดลบชิก รอไหนโอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เก็บภาพบรรยากาศหมอกสวยๆที่ยอดเขาพึงมาฝากค่ะ เดี๋ยวไว้มีคลิปใหม่จะมาลงให้ชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ